ขุนโจร5 นัดเขย่าตำรวจทั้งกรมจนนั่งไม่ติดมือปราบพากันขยาดจอมพลปต้องลงมาเล่นเองกลับถูกโจรหลอกนายจำเรียงปางมณีเกิดที่ตำบลบางเชือกหนังอำเภอตลิ่งชันจังหวัดธนบุรีพ่อแม่ของเขาได้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแต่นายจำเรียงไม่ย้ายไปด้วยต้องไปช่วยนายจิ๋วลือเฉยซึ่งเป็นญาติกันทำงานสารพัดรวมทั้งเลี้ยงควายตั้งแต่อายุ15 ปีจนเป็นหนุ่มก็เกิดความรักกับสาวลูกกำพร้าที่อาศัยอยู่กับยายพอยายรู้ว่าคนที่มาติดพันหลานเป็นแค่เด็กเลี้ยงควายก็กีดกันห้ามไม่ให้หลานสาวติดต่อด้วยและด่าว่าประณามต่างๆนานายิ่งเมื่อรู้ว่าหลานสาวปันใจแอบไปพบยายก็ตามไปด่าว่าอย่างหนักจนนายจำเรียงระงับอารมณ์ไม่ไหวกระโดดคว้าปืนยิงยายของสาวคนรักตายนายจำเรียงปางมณีถูกตัดสินจำคุกในวัย23 ปีฐานฆ่าคนตายถึง20 ปีแต่ติดอยู่ได้เพียง7 ปีก็พ้นโทษออกมาอยู่กับพ่อแม่ที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งจนมีฐานะมีสีภรรยา2 คนและมีบุตรถึง8 คนการที่นายจำเรียงต้องหาเงินเลี้ยงลูก8 คนเมีย2 คนจนทำให้ฐานะนายจำเรียงฝืดเคืองจึงต้องหารายได้พิเศษด้วยการต้มเหล้าเถื่อนขายและเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ให้ไม่เลวนักแม้จะมีตำรวจแวะเวียนมาชิมฟรีกันบ่อยก็ตามแต่มีพลตำรวจ2 พี่น้องของสปอบางใหญ่ซึ่งสอนศีลไม่กินกันมาก่อนแวะมาชิมเสร็จก็จับด้วยทำให้นายจำเรียงต้องขึ้นโรงพักเสียค่าปรับอีกทั้งตำรวจ2 พี่น้องก็จองล้างจองผลาญบ่อยขึ้นจนนายจำเรียงเสียค่าปรับไม่ไหวแม้จะยอมยกมือไหว้ขอความกรุณาแล้วก็ยังไม่ยอมเลิกทางออกของเขาในเรื่องนี้ก็คือตัดสินใจจับปืนอีกครั้งหวังดักซุ่มยิงตำรวจคู่อริแต่ทว่ากลับยิงพลาดตำรวจคนที่นายจำเรียงยิงมีอาการปางตายซึ่งเป็นตำรวจคนข้างบ้านที่รักใคร่กันดีจากนั้นนายจำเรียงได้อุ้มเพื่อนตำรวจที่ยิงผิดตัวมาส่งให้ญาติช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ล่องหนออกจากตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมาหลบอยู่ที่บ้านญาติในอำเภอบางขุนเทียนจังหวัดธนบุรีเมื่อมาอยู่ที่บางขุนเทียนนายจำเรียงจึงร่วมกับนายสิริสงวนพันธ์ญาติผู้น้องออกลักเล็กขโมยน้อยจนถึงจี้ปล้นเลี้ยงชีพกลางดึกของวันที่10 ธันวาคมพ.ศ. 2499ได้เกิดเหตุปล้นขึ้นที่บ้านของนางเสียมเง็กแซ่โซบ้านเลขที่4 หมู่ 5 ตำบลบางแคอำเภอภาษีเจริญจังหวัดธนบุรีโจรได้ยิงปืน5 นัดเบิกเลิกโจรก่อนเข้าปล้นแล้วรัว5 นัดดับนางเสียมเง็กพลทหารประสานกลิ่นบัวแห่งกรมทหารราบที่11ซึ่งนางเสียมเง็กชวนมานอนเป็นเพื่อนเปิดมุ้งออกมาก็เลยถูกยิงดับคามุ้งส่วนนายประดิษฐ์กลิ่นบัวน้องชายของพลทหารประสานนอนตัวสั่นอยู่ในมุ้งโดนแค่บาดเจ็บสาหัสเมื่อเก็บกวาดทรัพย์สินแล้วโจรยังยิงปืนอีก5 นัดก่อล่าถอยเป็นการอำลาวิญญาณเจ้าทรัพย์ไปการมาสังหารนางเสียมเง็กในครั้งนี้ก็เพื่อชำระแค้นที่นางเสียมเง็กโกงไม่ยอมให้ไถ่คืนโฉนดมรดกร่วมกันของครอบครัวที่ยายเอาไปจำนองกับนางเสียมเง็กจากนั้นตำรวจได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนยาวบาเรตต้าตกอยู่บนพื้นเกลื่อนกลาดดาดเดือประกอบกับพฤติกรรมของโจรที่ยิงอย่างโหดเหี้ยมทีละ5 นัดจึงลงความเห็นได้ทันทีว่าโจรรายนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเสือจำเรียงปางมณีซึ่งเข้าปล้นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วอย่าว่าแต่ตำรวจจะรู้ว่าเป็นฝีมือของใครชาวบ้านที่อยู่ในย่านเสือจำเรียงปล้นต่างก็รู้กันดีว่าการกระทำเช่นนี้ต้องเป็นเสือจำเรียงแน่นอนและเคยท้าทายกฎหมายด้วยการประกาศชื่อหลังการปล้นมาหลายครั้งแล้วชาวบ้านรู้จักเขาในชื่อเสือเรียงรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์พากันพาดหัวข่าวการปล้นบ้านนางเสียมเง็กที่บางแคนี้อย่างเอกระเริก
และให้ฉายาเสือเรียงอย่างพร้อมเพรียงกันว่าขุนโจร5 นัดแม้เสือเรียงจะปล้นมาหลายครั้งจนชื่อเสียงโด่งดังในหมู่ชาวบ้านแต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจที่จะปราบปรามจนเมื่อหนังสือพิมพ์พากันประโคมข่าวครึกโครมและยังลงข่าวติดต่อกันอีกหลายวันเลยทำให้บรรดาตำรวจนั่งเก้าอี้กันไม่ติดโดยเฉพาะจอมอัศวินพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจผู้ให้คำขวัญลูกน้องไว้ว่าไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ในใจก็รู้สึกว่าตำรวจถูกโจรสบประมาทจึงสั่งการให้ตำรวจ4 สถานีที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุร่วมกันรับผิดชอบจับขุนโจร5 นัดจำเรียงปางมณีให้ได้ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตายตำรวจสน.บางขุนเทียนสน.ท่าข้ามสน.หลัก 2และสน.ภาษีเจริญได้ส่งสายสืบออกแกะรอยหาขุนโจร5 นัดทุกแห่งที่สงสัยว่าจะเป็นที่หลบซ่อนโดยเฉพาะบ้านพ่อแม่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแต่ก็ไม่เจอแม้แต่เงามัจจุราชจนกระทั่ง2 อาทิตย์ผ่านไปตำรวจสายสืบได้เบาะแสว่าเสือเรียงหลบไปซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมกลางสวนลึกบ้านเลขที่5ตำบลหัวกระบืออำเภอบางขุนเทียนจังหวัดธนบุรีซึ่งเป็นบ้านของนายเชื้อนางผูกลือเฉยญาติที่เสือเรียงเคยอาศัยอยู่ในวัยเด็กความโหดเหี้ยมและความแม่นยำเป็นกิตติศัพท์ของเสือเรียงที่ตำรวจไทยขยาดไม่อยากจะยุ่งด้วยแต่เมื่ออธิบดีกรมตำรวจบัญชามาอย่างนี้ก็จำใจต้องบอกกล่าวกันทั้ง4 สถานีที่ได้รับมอบหมายให้มารับผิดชอบร่วมกันการจับเสือเรียงครั้งนี้จึงมีตำรวจยกกันไปกว่า100 คนโอบล้อมตั้งแต่กลางดึกรอจนใกล้สว่างจึงคลืบคลานเข้าไป10 ตำรวจเอกปลอดจันงามมือปราบวัย42 ปีของสน.บางขุนเทียนเจ้าของท้องที่คืบคลานนำหน้าไปจนเห็นตัวเสือเรียงและเสือสิริสงวนพันธุ์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ร่วมปล้นมาด้วยกันห่างไปประมาณ10 เมตรกำลังจะออกเดินทางเพื่อย้ายที่ซ่อน10 ตำรวจเอกปลอดจันงามจึงจ้องปืนรีวอลเวอร์คู่ใจเข้าหาพร้อมกับร้องสั่งให้เสือเรียงวางอาวุธทันใดนั้นปืนบาเรตต้าที่สะพายอยู่บนบ่าของเสือเรียงก็ถูกตวัดเข้ามืออย่างรวดเร็วและรัวตอบมา5 นัดทำให้วิญญาณของ10 ตำรวจเอกปลอดจันงามมือปราบแห่งสน.บางขุนเทียนออกจากร่างทันทีจากนั้นตำรวจที่ตามมาก็สาดกระสุนเข้าใส่จุดนั้นสาดใส่จนหูดับตับไหม้ซึ่งก็มีเสียงปืนยิงตอบมาเป็นระยะในขณะเดียวกันร้อยตำรวจเอกวุฒิจำปีรัตน์สารวัตรสน.ท่าข้ามคลานเข้าไปด้านหลังของขุนโจรด้วยความระมัดระวังก้มหัวติดดินเพราะกลัวจะโดนกระสุนปืนของตำรวจด้วยกันเองจนกระทั่งเห็นเงาตะคุ่มของขุนโจรที่กำลังพุ่งความสนใจยิงสู้กับตำรวจอยู่สารวัตรวุฒิจึงเล็งปืนคู่ใจเข้าสู่เป้าหมายหวังปลิดชีพเสือเรียงแต่ยังไม่ทันจะลั่นไกสัญชาตญาณโจรทำให้เสือเรียงตวัดปืนบาเรตต้ารัวมาด้านหลังสารวัตรมือปราบแห่งสน.ท่าข้ามร้องโอดโอยหงายผลึงตะลึงพึงเพิดกระสุนนัดหนึ่งเจาะต้นแขนขวาสารวัตรวุฒิจนกระดูกหักชอนไปทะลุปอดและตุงอยู่ที่เยื่อหุ้มหัวใจลูกน้องต้องช่วยกันพาลากออกมาหามส่งโรงพยาบาลกันยกใหญ่ทำให้ตำรวจที่เหลือทั้งหมดไม่กล้าพลีผลามบุกเข้าไปอีกรอจนสว่างให้เห็นกันจะกว่านี้จะดีกว่าจึงเข้าเคลียร์พื้นที่พบแต่รอยเลือดเป็นทางไปจนถึงคลองหัวกระบือส่วนตัวเสือเรียงและสมุนล่องหนฝ่าวงล้อมของตำรวจทั้งกองร้อยไปได้ยังกับปีศาจซาตานบานทโมงการยกกำลังตำรวจเป็นร้อยไปปราบโจรแค่2 คนหนำซ้ำยังกลับถูกโจรสวนเล่นงานกลับทำให้เก้าอี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีของพันตำรวจเอกโพธิ์อัมไพวิทย์ร้อนขึ้นมาทันทีจึงเร่งระดมมือปราบระลอกใหม่ออกล่าขุนโจร5 นัดให้ได้เมื่อสายสืบได้เบาะแสมาว่าเสือเรียงหลบซ่อนอยู่ที่ใดกองทัพตำรวจพร้อมอาวุธปืนครบมือก็จะยกไปห้อมล้อมเช่นนี้ทุกครั้งและใช้ยุทธวิธีต่างๆที่ได้เคยร่ำเรียนมานำออกมาใช้อย่างไม่มีกั๊กเช่นล้อมไว้ให้อดข้าวเพราะการบุกเข้าไปถึงตัวโจรทำให้ตำรวจต้องเสียชีวิต
คนแล้วคนเล่าขนาดพลตำรวจบุญปลูกมงคลจากสน.ท่าข้ามย่องเข้าไปพบเสือเรียงนอนคว่ำเหยียดยาวอยู่ใต้ต้นโพริมหนองน้ำที่บางว่าห่างไปประมาณ15 เมตรแค่เหยียบใบไม้แห้งดังกรักเดียวปืนบาเรตต้าที่เสือเรียงนอนกอดอยู่ยังตวัดเข้ามาแสกหน้าพลตำรวจบุญปลูกพอดี10 ตำรวจเอกเจียมปุ้มพวงแห่งสน.เดียวกันอ้อมไปข้างหลังห่างไปราว20 เมตรเสือเรียงรู้ตัวเอี้ยวคอหันมายิงด้วยปืนโค้ก9 มม.เข้าที่หัวเช่นกันเมื่อ10 ตำรวจเอกสว่างอนันต์สุคนเห็นเพื่อนถูกยิงร่วงไปต่อหน้าต่อตาอย่างคาใจจึงยกปืนบาเรตต้าขึ้นจะยิงแต่ก็ช้าไปขุนโจรกราดบาเรตต้าไปรอบทิศถูก10 ตำรวจเอกสว่างหงายหลังประดังเบซาขุนโจรกระโจนออกจากที่กำบังและคว้าเอาบาเรตต้าในมือของ10 ตำรวจเอกสว่างไปด้วยร้อยตำรวจเอกมนูนพฤทธิ์ซึ่งหมกตัวเงียบอยู่ในป่าริมหนองน้ำเห็นขุนโจรถือบาเรตต้าและสะพายไว้บนบ่าอีกกระบอกทั้งยังมีโค้ก9 มม.เหน็บอยู่ที่เอวด้วยเฉียดเข้ามาใกล้ที่นายตำรวจหนุ่มซุ่มอยู่จึงเหนี่ยวไกปืนจนหมดลูกโม่6 นัดแต่ก็ไม่ระคายผิวขุนโจรยังคงเดินจากไปอย่างไม่สนใจใยดีร้อยตำรวจตรีมนูนพฤทธิ์นายตำรวจหนุ่มให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ขณะที่พา10 ตำรวจเอกสว่างไปส่งโรงพยาบาลว่ากระสุนผมหมดก็เลยต้องกระโจนลงน้ำดำหนีแทบขาดใจร้อยตำรวจโทพินิจโชติวงศ์แห่งสน.บางขุนเทียนซึ่งเผชิญหน้าขุนโจรในระยะประมาณ30 เมตรให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เหมือนกันว่ามันเดินออกไปในที่โล่งพวกเราระดมยิงเท่าไหร่มันก็ไม่โต้ตอบแถมยังตะโกนว่ายิงมาเลยยิงมาเลยไม่รู้ว่าลูกปืนของเราเป็นอะไรจึงไม่เจาะเข้าร่างมันที่หนักหน้าไปกว่านั้นคือหลวงพ่อเต๋คงทองแห่งวัดสามงามนครปฐมเกจิอาจารย์ที่กำลังดังสุดๆในยุคนั้นให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์จนพาดหัวข่าวกันอย่างกระเริกว่าหลวงพ่อเต๋เผยเสือเรียงหายตัวได้ข่าวที่ประโคมกันว่าเสือเรียงมีปาฏิหาริย์เช่นนี้ยิ่งทำให้ตำรวจพากันเสียขวัญหนีดีฝ่อจนไม่อยากจะไปปราบด้วยแล้วเมื่อความรู้ถึงจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีขณะนั้นผู้ผ่านศึกสงครามและปราบปรามกบฏอย่างโชคโชนมาแล้วนับไม่ถ้วนให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษได้เรียกพันตำรวจโทเจริญบุญยประพูดรองผู้บังคับการนครบาลธนบุรีซึ่งรับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการปราบปรามขุนโจร5 นัดเข้ารายงานและให้ความเห็นว่าการยกตำรวจเป็นร้อยไปปราบโจรแบบนี้ไม่น่าจะได้ผลจึงสั่งให้พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ใช้วิธีเจรจาให้มอบตัวจะดีกว่าแผนของนายกรัฐมนตรีนี้ทำให้มีนายตำรวจไปพบนายปางมณีพ่อของเสือเรียงซึ่งบอกว่าจะรับไปพบพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์แต่นายพ่อเสือเรียงได้ส่งนางทิมแม่ของเสือเรียงไปแทนกลับไม่ได้พบอธิบดีกรมตำรวจเผ่าศรียานนท์แต่อย่างใดได้พบแต่พลตำรวจตรีจำเนียนวาสนะสมสิทธิ์ซึ่งนายได้เปิดเผยกับนักข่าวว่าพลตำรวจเอกเผ่าจะให้เสือเรียงรับใช้ใกล้ชิดอย่างที่มีเสือร้ายบางคนเข้ารับราชการจนได้เป็นนายตำรวจมือปราบไปหลายคนแล้วเขาบอกว่าท่านเผ่าจะเอาเป็นมือปืนประจำตัวผมก็ลองให้เมียไปพบแต่กลับไม่ได้พบกับท่านเผ่าอีกเลยไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่านายบอกนักข่าวส่วนนางทิมบอกว่ารับปากกับพลตำรวจตรีจำเนียนแล้วว่าจะไปเจรจากับลูกชายนางทิมได้บอกผู้สื่อข่าวว่าแต่อย่างไรก็แล้วแต่ตัวเขาเองเราเป็นเพียงพ่อแม่ถ้าเห็นดีก็สนับสนุนถ้าไม่ดีก็ห้ามไว้หลังจากนั้นไม่นานพลตำรวจตรีเยื้อนประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางหัวหน้าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมกรมตำรวจพร้อมด้วยตำรวจอีกหลายนายต้องไปนั่งตบยุงอยู่ที่บางบัวทองตั้งแต่หัวค่ำจนสว่างของคืนวันที่3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2500เมื่อเสือเรียงติดต่อว่าจะมอบตัวแต่ก็ไม่ได้พบวันที่16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2500พันตำรวจเอกโพธิ์อัมไพวิทย์ไปลอยเรืออยู่ที่คลองบางไผ่หน้าวัดโมลีบางบัวทองในตอนบ่ายเลยเวลานัดไปหลายชั่วโมงก็ยังไม่เห็นเสือเรียงโผล่หน้ามาใครคนหนึ่งในกลุ่มตำรวจจึงร้องขึ้นว่า
เราเจอแผนหลอกเขาอีกแล้วเสือเรียงยอมรับข้อเสนอของตำรวจให้มอบตัวและหลอกให้ตำรวจตายใจเลิกการปิดล้อมซึ่งทำให้เขาใช้โอกาสนี้หนีออกจากวงล้อมของตำรวจไปได้ตำรวจหาข่าวอยู่นานจนรู้ว่าเสือเรียงไปซ่องสุมสมุนกลุ่มใหม่อยู่ในสวนลึกแถวพระประแดงสมุทรปราการซึ่งมีลูกประดูหนีคดีมาหลบซ่อนอยู่แถวนี้และเข้าร่วมกับเขาด้วยขณะที่ตำรวจไปตามหาเสือเรียงแถวพระประแดงขุนโจร5 นัดก็ย้อนกลับมาที่บางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีถิ่นเดิมของพ่อแม่เพื่อชำระแค้นนายกลิ่นงามฉล่มพี่เมียที่ไม่ยอมแบ่งมรดกให้นางคล้อยภรรยาของขุนโจรศึกครั้งนี้นายกลิ่นรู้ตัวก่อนเลยเตรียมรับมือเต็มที่เสือเรียงถูกยิงบาดเจ็บและลูกน้องคนหนึ่งต้องสังเวยชีวิตคาลานบ้านนายกลิ่นขุนโจรหลบไปซ่อนตัวรักษาแผลอยู่ที่ตำบลสาราธรรมศพอำเภอตลิ่งชันจังหวัดธนบุรีการติดตามไล่ล่าขุนโจร5 นัดของกองทัพตำรวจหลังจากปล้นฆ่านางเสียมเง็กเป็นเวลาถึง5 เดือนกว่าสังเวยชีวิตมือปราบไปหลายคนก็ยังไม่สามารถพิชิตขุนโจรได้คงจับตายได้แต่เสือสิริสงวนพันธุ์ซึ่งภายหลังได้แยกตัวออกจากเสือเรียงหนีไปตามลำพังวันที่16 เมษายน พ.ศ. 2500ร้อยตำรวจเอกวรดีเถลิงสุขผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการได้รับรายงานว่ามีผู้พบเห็นคนแปลกหน้าแถวบางพลีใหญ่สะพายปืนยาวและพกปืนสั้นที่เอวไปพักที่บ้านหลังหนึ่งริมคลองสำโรงแต่ได้ออกจากบ้านนั้นไปแล้วจึงได้ส่งสายสืบไปหาข่าวก็ได้ความว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของอาจารย์ฉล่อมหรือนายฉล่อมกลัดบุปผาอาจารย์ทางศักดิ์อยู่ยงคงกระพันมีลูกศิษย์ลูกหาลูกหมากมากมายมีคนเขาออกเป็นประจำทั้งยังเป็นแหล่งมั่วสุมเล่นการพนันด้วยจึงพาตำรวจไปล้อมกลางดึกเพื่อจะจับการพนันตำรวจเข้าล้อมบ้านหลังนั้นไว้ทั้งคืนรอจะบุกเข้าไปตอนสว่างตลอดคืนมีแสงไฟจุดอยู่ในบ้านและมีเสียงพูดจากันตลอดจนตี 5เศษพอมีแสงรำไรตำรวจจึงคลืบคลานเข้าไปใกล้ทันทีที่มีเสียงหมาเห่าตะเกียงในบ้านก็ดับลงตำรวจจึงจู่โจมเข้าไปพบอาจารย์ฉล่อมนั่งอยู่กับพวกอีก2 คนซึ่งบอกว่าเป็นลูกศิษย์แต่ตำรวจเห็นว่าตอนไฟดับนั้นมีอีกคนหนึ่งกระโดดลงเรือพายหนีไปจึงตะโกนให้หยุดแต่ชายคนนั้นกลับจ้ำเรือหนีพลตำรวจพุ่มทิมเจริญวิ่งตามไปก็ถูกคนร้ายที่พายเรือยิงสกัดมาด้วยปืนสั้นจึงกระโดดเข้ายึดคันนาเป็นที่กำบังจากนั้นยิงตอบโต้ไปด้วยปืนเล็กยาวรุ่นโบราณคนร้ายได้กระโดดจากเรือขึ้นฝั่งห่างไปประมาณ20 วายึดคันนาเป็นที่กำบังเช่นกันและตอบโต้มาด้วยปืนรัวเป็นชุดพลตำรวจพุ่มพยายามยิงโต้ตอบอย่างประหยัดตอบโต้ไปทีละนัดเพราะทางสถานีตำรวจจ่ายลูกปืนมาให้เพียง10 นัดเท่านั้นมีตอนหนึ่งเสียงปืนของคนร้ายชะงักลงพลตำรวจพุ่มจึงชะเง้อขึ้นมองเห็นหัวคนร้ายโผล่คันนาขึ้นมางึกงักเหมือนกำลังบรรจุลูกปืนใหม่พลตำรวจพุ่มจึงเล็งปืนเล็กยาวโบราณไปที่จุดนั้นแล้วเหนี่ยวไก1 นัดจากนั้นก็รีบก้มหัวแอบคันนาเพราะคิดว่าคนร้ายต้องตอบโต้กลับมาอีกแน่แต่ทว่าเสียงปืนจากคนร้ายเงียบหายไปจนน่าสงสัยไปต่างๆนานาพลตำรวจพุ่มจึงค่อยๆชะเง้อขึ้นดูก็ไม่เห็นคนร้ายที่หลบอยู่หลังคันนาจึงตัดสินใจจ้องปืนแล้วย่าง3 ขุมย่องเข้าไปอย่างเงียบเชียบพอย่องเข้าไปใกล้คันนาก็ได้เห็นคนร้ายนอนแน่นิ่งติ่งไม่ขยับแล้วมีแผลถูกยิงที่ท้ายทอยทะลุเบ้าตาสิ้นใจไปพบยมทูตแล้วเมื่อก้มมองหน้าคนร้ายพลตำรวจพุ่มก็ไม่รู้จักเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจนกระทั่งร้อยตำรวจเอกวรดีวิ่งเข้ามาพลิกดูหน้าคนร้ายให้ชัดๆจะแล้วร้องดังขึ้นว่าเสือเรียงขุนโจร5 นัดพลตำรวจพุ่มถึงกับเขาอ่อนทันทีบอกนักข่าวภายหลังว่าถ้ารู้ว่าเป็นเสือเรียงผมก็ไม่กล้าวิ่งตามไปยิงแล้วทั้งฝีมือทั้งปืนผมสู้เขาไม่ได้เลย
พลตำรวจพุ่มเป็นตำรวจมา17 ปีมีชีวิตที่เรียบง่ายอบอุ่นอยู่กับเมียและลูก5 คนส่วนชีวิตราชการก็ไม่มีจุดด้อยจุดเด่นเลยกลายเป็นคนดังขึ้นมาทันทีซะงั้นน่ะมีความดีความชอบที่ทำให้ตำรวจทั้งกรมโล่งอกเขาได้รับรางวัลค่าหัวขุนโจรเป็นเงินถึง 5,000 บาทซึ่งพลตำรวจพุ่มบอกว่าจะเอาไปซื้อเรือให้ทางการเพราะสผอบางพลีอยู่ริมคลองแท้ๆแต่ไม่มีเรือใช้ศพของขุนโจร5 นัดจำเรียงปางมณีนอนคุดคู้อยู่ข้างคันนามือข้างหนึ่งยังจับบาเรตต้าไว้อย่างเหนียวแน่นอีกมืออยู่ในท่ากำลังจะดันแมกกาซีนลูกปืนชุดใหม่เข้าไปมีกระสุนเหลืออยู่อีก22 นัดปืนพกออโตเมติกโคลามา9 มมเหน็บอยู่ที่เอวอีกกระบอกมีกระสุนอยู่7 นัดบนหัวมีหวีผู้หญิงเสียบอยู่1 อันพระเครื่อง20 องค์ยังแขวนอยู่กับสร้อยที่คอเป็นพวงนี่คือจุดจบของขุนโจรนามกระเดืองเลืองชื่อแห่งปี 2500 ที่ตำรวจยกกองทัพเป็นร้อยก็ยังปราบไม่ได้แต่กลับมาพบจุดจบด้วยปืนโบราณของพลตำรวจที่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังต่อสู้ตัวต่อตัวกับขุนโจร5 นัดผู้เขย่ากรมตำรวจทั้งกรมจนนั่งกันไม่ติด